ก็คงสิบ่เป็นหยังหลเดินไปก็มีแต่แพ้กับจางก็มันลืมบ่ได้มันยังหักคือเก่าเบิดแนวสิบ่ให้เจ้าบ่ไปแต่ก็คงสิบ่เป็นหยังหลมือหนึ่งก็คงสิลืมน้องได้บอกต้องเสียเวลาเพื่ออธิบายพร้อมสิไปก็ฟ้าวไปสาก็ในเมื่อคนมันเศร้าหากมันบ่อยากไปน้ำกันแล้วทั้งสิแจวไปผู้เดียวก็คงสิจมอยู่เบิดปีตั้งใจว่าสิไปก็ขอให้น้องยังไปดีผู้ใดจะเฮ็ดจังสิแค่เรื่องธรรมดาบอกต้องถามถ้าถามว่าอ้ายยังโอเคไหมเกิดจากเป็นแม่ตัวใดสิยินดีกันถึงบ้านได้เลิกดีก็ไปซะเด้ออ้ายว่าลืมเงินเอาไว้ก็เฝ้าไปหาก้อนน้ำตาของอ้ายสิไหลแต่ก็คงสิบ่เป็นหยังหลายมือหนึ่งก็คงสิลืมน้องได้บ่ต้องเสียเวลาเพื่ออธิบายพร้อมสิไปกับฟ้าวไปสาก็ในเมื่อคนมันเศร้าหากมันบ่อยากไปเหมือนกันแล้วทั้งสิแจวไปผู้เดียวก็คงสิจมอยู่เบิดปีตั้งใจว่าสิไปก็ขอให้น้องนั้นไปผู้ใดก็เฮ็ดจังสิแค่เรื่องธรรมดาบอกต้องทำแท้ถามว่าอ้ายยังโอเคไหมเดี๋ยวจากมันมาตัวใดสิยินดีกันถึงตาได้เลิกดีก็ไปซะเด้ออ้ายว่าลืมเงินเอาไว้ก็เฝ้าไปหาก้อนน้ำตาของอ้ายสิไหลไปกันแล้วกันสิแจวไปผู้เดียวก็คงสิจมอยู่เบิดปีตั้งใจว่าสิไปก็ขอให้น้องนั้นไปได้ผู้ใดก็เฮ็ดจังสิแค่เรื่องธรรมดาบอกคงทำถ้าถามว่าอ้ายยังโอเคไหมเดี๋ยวจากมันมาตัวใดสิยินดีกันถือป้าได้เลิกดีก็ไปสายว่าลืมเงินเอาไว้ก็เฝ้าไปหาคนมันเศร้าหากมันบ่อยากไปน้ำกันแล้วกันสิแจวไปผู้เดียวก็คงสิจมอยู่เบิดปีตั้งใจว่าสิไปก็ขอให้น้องนั้นไปดีผู้ใดก็เฮ็ดจังสิแค่เรื่องธรรมดาบอกต้องทำถ้าถามว่าอ้ายยังโอเคไหมก็จัดมันมาตัวใดสิยินดีกันเถิดไปได้เลิกดีก็ไปซะเด้ออ้ายว่าลืมยังเอาไว้ก็เฝ้าไปหามันเสียเวลาคนสินั่งห้องให้